ร้อนๆอย่างนี้เที่ยวทะเลยังไงให้ปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนทะเลไทยสวยใสไม่แพ้ที่ไหนในโลกซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลยังไงให้ปลอดภัยและแน่นอนหลังจากเพื่อนๆจัดเก็บสัมภาระลงเป้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมติดชุด First Aid หรือชุดปฐมพยาบาลของทางบริษัทไฮกริมจัดขึ้นมาบอกเลยว่ารุ่นนี้กระทัดรัดมากๆเป็นรุ่น Compact Air รุ่นนี้มีครบจบในใบเดียวซึ่งด้านในจะประกอบไปด้วยเวชภัณฑ์และชุดทำแผลซึ่งบอกเลยว่าเที่ยวทะเลทริปหน้าไม่พลาดพกชุดปฐมพยาบาลไปด้วยนะไปเที่ยวกันเลยไฮกริมเตรียมพร้อมให้ปลอดภัยอุ่นใจทุกเวลา